สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight วันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มลายน้ำในรูปภาพบน iPhone ด้วย Add Watermark ครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับเวลาเราถ่ายรูปสินค้าต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นแล้วที่ต้องเอาลายน้ำของเราเนี่ยใส่ไปในรูปภาพนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมีมิจฉาชีพที่ชอบก๊อปรูปของเรานะครับแล้วก็ไปหลอกขายสินค้าคนเยอะมากนะครับซึ่งพี่อันเนี่ยนะครับก็บอกว่าอยู่ในกลุ่มป๊อปมาร์ทก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะว่ามีการแอบนำรูปของเขาเนี่ยไปใช้งานนะครับพี่อันก็เลยถามว่ามีวิธีขั้นตอนในการเพิ่มลายน้ำง่ายๆมีไหมต้องบอกว่ามีครับก็คือหนึ่งในนั้นก็คือแอป Add Watermark นะครับซึ่งใช้งานง่ายนะครับแต่ก่อนจะไปดูขั้นตอนในการเพิ่มลายน้ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มลายน้ำด้วย Add Watermark กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเพิ่มลายน้ำในรูปนะครับบน iPhone ได้ง่ายๆผ่านชื่อแอปตัวนี้ครับ Add Watermark ครับ Add Watermark นะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะกดมาได้นะครับหรือจะพิมพ์ค้นหา Add Watermark ก็ได้นะครับหน้าตาโลโก้จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดเปิดครับวิธีขั้นตอนการใช้งานนั้นง่ายครับเพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ทั้งในการเพิ่มลายน้ำของตัวเองก็ได้นะครับเพิ่มข้อความลงไปก็ได้และปรับแต่งตัวลายน้ำก็ได้นะครับอันนี้ข้อดีเลยนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับสามารถเพิ่มลายน้ำในรูปภาพและวิดีโอได้นะครับคราวนี้นะครับเริ่มต้นนะครับมีความแนะนำก็คือให้ไปที่หัวข้อด้านล่างครับจัดการลายน้ำก่อนจัดการลายน้ำก็คือสร้างลายน้ำของตัวเองก่อนจะได้ง่ายนะครับกดเข้าไปครับพี่ก๊อฟมีลายน้ำอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็คือลายน้ำพี่ก๊อฟเคยมีอยู่นะครับคราวนี้พี่ก๊อฟจะสร้างใหม่นะครับมี2แบบก็คือเมื่อเราเข้ามาที่หน้าแม่แบบการนะครับหรือตัวอย่างเขานะครับตัวนี้นะครับพอดีก็เป็นภาษาไทยนะครับก็จะมีรูปแบบนะครับให้เราเลือกเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับนี่ก็คือตัวอย่างที่เขามีให้ฟรีๆนะเราต้องการเป็นแบบไหนอัศรักแบบไหนนะครับเราก็เลือกไปนะครับสมมติพี่ก๊อฟต้องการแบบนี้อ่ะแตะเข้าไปแล้วก็แตะที่ตัวอักษรก่อนนะครับตัวอักษรแตะไปนะครับ2ครั้งเนี่ยก็คือจะเข้าไปแก้ไขข้อความได้ก็กดเข้าไปแก้ไขข้อความได้เลยพิมพ์ข้อความเสร็จนะครับให้กดเครื่องหมายถูกด้านบนครับเครื่องหมายถูกด้านบนเนี่ยเห็นไหมนะครับแตะเข้าไปครับจากนั้นเราสามารถย่อขยายได้นะแตะไปตรงๆตัวเนี่ยครับลูกศรเหมือนตัวขยายข้อความนะเนี่ยเห็นไหมแตะตรงนี้นะครับแตะตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วเราก็ย่อขยายขึ้นมานะครับตรงนี้ได้นะครับลบก็ได้นะครับกดเครื่องหมายตัวถังขยะลบได้แล้วก็มีการกลับด้านได้ด้วยนะสมมติต้องกลับด้านนะครับตรงนี้แตะตรงนี้กลับด้านนะครับตรงนี้ทำได้เหมือนกันนะครับมาดูด้านล่างครับแบบอักษรนะครับมีในส่วนของแบบอักษรเราสามารถเลือกฟอนต์ได้ฟอนต์แบบนี้ชอบไหมฟอนต์แบบนี้ชอบไหมแล้วแต่เลือกเลยนะครับสีเราสามารถเลือกสีได้กำหนดสีแบบไหนนะครับต่อมาเงาแตะไปที่เงาแล้วเราก็ไปเลือกด้านบนครับแถบทึบเนี่ยนะครับเราก็กดเงาขึ้นมาเห็นไหมครับเงาต้องการเงาแบบไหนตัว BG เนี่ย BG คืออะไรเนี่ยมาดูดิก็คือพื้นหลังนะครับอันนี้เห็นไหมนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ 3D โอ้โหมีเป็น 3D ด้วยเห็นไหมโอ้กับปรับแต่งได้แล้วแต่เราเลยนะซึ่งสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้เยอะมากนะครับคราวนี้นะครับถ้าเราชอบแล้วนะครับให้กดเครื่องหมายข้างบนครับที่เป็นตัวเครื่องหมายถูกนะครับกดก็เลยกดไว้ปุ๊บนะครับเรียบร้อยแล้วนี่คือเราได้ตัวอย่างและแม่แบบแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะทำการเอารูปลงไปใส่ในตัวของตัวลายน้ำของเราที่มีตัวอย่างแล้วนะครับตัวนี้นะแตะเข้าไปที่ลายน้ำตัวนั้นครับปุ๊บคราวนี้ก็จะมีให้เลือกระหว่างภาพถ่ายกับวิดีโอเพราะทำได้ทั้งภาพถ่ายและวิดีโอนะก็กดไปที่ภาพถ่ายครับกดไปที่ภาพถ่ายปุ๊บพี่ก๊อฟต้องการเอาภาพนี้ปุ๊บนะครับแล้วกดแตะเข้าไปแล้วกดแอดครับจริงๆแอดได้หลายรูปนะสมมติพี่ก๊อฟแอด3รูปเลยกันกดแอดเลยปุ๊บซึ่งนะครับเราสามารถหัวข้อแรกก็คือฟรีก็คือพื้นที่ตรงนี้เราต้องวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรากำหนดเลยฟรีตรงนี้นะครับขยายได้ด้วยสมมติว่ามันเล็กไปแล้วก็ขยายเห็นไหมตรงนี้นะอย่างนี้นะนอกจากนั้นนะครับก็จะมี2หัวข้อนะครับที่เราสามารถเลือกรูปแบบได้ก็คือ Crow Plus นะครับก็คือตรงนี้ไว้ตรงกลางนะครับตรงนี้มันก็คือฟิกเลยนะครับตรงกลางเลยนะครับหรือจะเป็นฟรีนะครับแล้วก็ Tile นะครับก็คือให้มันเต็มกระเบื้องเลยเหมือนกับวางบนกระเบื้องเห็นไหมนะครับก็คือหมายความว่าวางเต็มพื้นที่นะครับอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับอันนี้พี่ก๊อฟตรงนี้ใส่เป็นตัวฟรีเลยกันตรงนี้นะครับตำแหน่งแล้วครับแล้วก็กดหัวข้อใช้กับทั้งหมดนะครับนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับปึ๊บเห็นไหมจากนั้นนะครับก็กดปิดได้เลยครับคราวนี้เราไปดูในอัลบั้มรูปภาพของเรานะครับกดเข้าไปเห็นไหมครับก็จะเจอภาพแบบนี้เห็นไหมนี่ฮะง่ายๆเลยนะครับก็ติดมาแล้วนะครับคราวนี้อันนี้เป็นข้อความคราวนี้พี่ก๊อฟจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับกดเข้าไปที่ตัว Add Watermark นะครับก็คือตรงนี้กลับไปที่โฮมนะฮะ
ถ้าเรามีลายน้ำอยู่แล้วนะครับก็กดไปที่ลายน้ำที่เปิดอยู่ครับปึ๊บนะครับแล้วก็ไปเลือกรูปภาพเลยอ่ะพี่ก๊อฟขอเลือกนะตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะแล้วกดแอดได้เลยนะแอดเลยนะครับปึ๊บนะครับคราวนี้พี่ก๊อฟจะไปเอาที่ลายน้ำที่เปิดอยู่ก็คือมีที่มีลายน้ำของเราแล้วนะครับแตะลงไปปึ๊บนี่ลายน้ำพี่ก๊อฟมีอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็จะวางนะครับแบบนี้เห็นไหมได้เหมือนกันอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ทั้งหมดเลยกดคำว่าใช้ทั้งหมดเหมือนเดิมครับปึ๊บนะครับก็ได้เหมือนกันแต่มันดูสีสันเอ๊ะพี่ก๊อฟสีมันดูไม่เข้าเลยนะครับกลับมาใหม่คราวนี้เรากลับมาที่จัดการลายน้ำเหมือนกันครับแล้วก็กด create ใหม่คราวนี้พี่ก๊อฟต้องการเป็นรูปภาพเมื่อกี้ต้องการใส่โลโก้ใช่ไหมพี่ก๊อฟก็กดไปที่โลโก้นะครับปึ๊บแล้วเราก็เลือกโลโก้ลงไปปึ๊บนะครับอันนี้ขอทำเร็วหน่อยนะนะครับคราวนี้นะครับเราต้องการสีเนี่ยเฉดสีเนี่ยมันเป็นสีส้มเอ๊ะพี่ก๊อฟผมไม่อยากได้สีส้มอ่ะนะครับผมอยากจะเป็นสีอื่นได้ไหมลองเปลี่ยนเห็นไหมแต่ต้องบอกว่าเปลี่ยนในระดับหนึ่งนะผมว่าพี่ก๊อฟต้องการเปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีเขียวต่อมาสำคัญก็คือความจางเห็นไหมบางบอกโอ้ยมันพี่มันหนามันมองไม่ชัดเลยอ่ะจางๆหน่อยอ่ะนะครับเรื่องนี้ได้เลยนะแล้วก็ปรับขนาดต้องการขนาดเล็กขนาดใหญ่วางไว้ต้องการเล็กมากๆก็เอาไว้อย่างนี้นะครับนี่เลยเรียบร้อยกดถูกปึ๊บนะครับเราก็ได้ลายน้ำอันใหม่มาแล้วกดเข้าไปเลยเหมือนเดิมครับภาพถ่ายมาเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับแล้วกดแอดเข้าไปเลยปึ๊บคราวนี้จะตำแหน่งไหนนะครับกดนี่ให้เป็นอย่างนี้แต่เป็นแบบนี้ข้อเสียของมันก็คือมันทำให้มันภาพพื้นหลังไม่เด่นเนาะมันก็ไม่ค่อยเด่นนะพี่ก๊อฟมองว่าอันนี้เยอะไปมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นฟรีอันนี้พี่ก็ว่าน่าจะเหมาะสมกว่าอย่างเงี้ยใส่โลโก้ไปนี้แล้วกดเซฟเรียบร้อยปิดการแชร์เพราะว่าเราไม่ต้องแชร์ก็ได้หรือจะแชร์ก็ได้นะเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บนะครับกลับไปดูที่รูปรูปภาพมาใหม่นี่ได้แล้วเห็นไหมก็ใส่โลโก้ได้นะครับนี่ขั้นตอนในการใส่โลโก้ลงไปนะครับในส่วนของภาพลายน้ำนะและนี่ก็คือขั้นตอนในการเพิ่มลายน้ำในรูปภาพบน iPhone ง่ายๆเลยนะไม่ต้องใช้ผ่านคอมนะเป็นหลายๆรูปภาพก็ได้ก็คือหลายๆตัวลายน้ำก็ได้หรือจะเป็นทีละลายน้ำก็ได้นะครับที่สำคัญก็คือฟรีด้วยแอปพลิเคชัน Add Watermark นะครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้และอยากจะใช้งานการเพิ่มลายน้ำให้รูปภาพได้ง่ายๆนะครับแล้วทีละหลายรูปพร้อมกันนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับอยากสนับสนุนเราครับอยากให้คลิปดีๆมีต่อไปเรื่อยๆนะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปสิ่งสำคัญอยากให้กำลังใจเรานะครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับเพราะว่าต้องการ 100,000 ซับภายในปีนี้ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ